เอ้เราเข้ามาดูปลาแล้วค่ะนี่เดี๋ยวเราฟิชอัพวอนอะไรครับ ปลาจริงเฮ้ยกุ้งเล็กกุ้งเล็กเนี่ยแม่กุ้งวอเตอร์บอลไงคะ เราเคยไปดูแล้วใช่ไหมตรงนั้นเป็นแตะจอได้ ไปแตะดูก็ได้ไปแตะได้กวนกระปุนมันก็จะกระพริบกระพริบ อยากแตะอันนี้7 วัน ดู4 วันดู4 วัน 4-5 วัน อันนี้2 วันเป็นลูกน้ำเลยมองไม่เห็นเลย ดูมองหน่อยดูมองอ่านไม่ออกเลย บัฟเฟอร์ฟิชปลาไหลเนี่ยพี่วิทย์เจอตอนที่เราไปเมื่อคืนนี้ไงตัวนี้แหละเลยล่ะแต่มันไม่ใช่มันต้องการยังไง มันมาหาเราแล้วมาอีกแล้ว อีกแล้วอย่าให้จับ ยังเลยลูกเขาให้อาหารปลามั้ง พี่เด็กเขาด้วยเจอเป็นนั่นเนี่ย ตัวอะไรลูกบอกเลย วินค่ะน่ารักมาก เป็นวิน ปลาหยอย ปลาหย่อยอะไรแล้ว มันน่าจะมีให้ต่อตัวเล็กอ่ะตัวเล็กเนี่ยราคามันตัวเล็กยืดเนี่ยมันไม่ขามัน เปียง ตรง ทะเล นี้ ตัวอะไร ไม่ขามันตรงนี้ พี่มันยาวเขาไม่กินอาหารอ๋อ เอ้ยมันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาทักทายเรา ถ้าลงนะคะแล้วมันเจอทราย 4 ตัวเลยนะเธอเนี่ยอยู่ด้วยกัน สวัสดีทางนี้มีกี่ตัว 奥に魚泳いでるの縦になってる魚 ร้ が อยคอยาวตัวด 奥にチンアナゴでほら浮いてるじゃん ตลก 4匹ぐらい魚が浮いてる เบื่อ 立てて คนอื่นดูบ้างไหมพี่ดูบ้างแชร์มา ำโอ้ยมันจุบกันด้วย 色は違うのがいるねオレンジっぽいのと黒 มีบางตัวจุบกัน ไหนไหน เนี่ยบาง 見 ตัว て見てヤドカリがいるヤドカリが ไปเลยอยู่นี่แหละลูก นี่หัวเจอนั่นแหละ ฮัลโหลฮัลโหลมันเหมือนตัวอะไรลูก อันเว้ยมีอะไรของเว้ย ป๊าว่ามันเหมือนเป็ดนะ เนาะ มันให้ถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาถ่ายด้วยพี่ ไหนเดียวอยู่นี่แหละเอาเดียว เดี๋ยว ไม่เต้นเหมือนกันไม่เลย มีเต้นเหมือนเป็นฟินเลยไหนได้อะไร ห้ามเดินยังไงนะเป็นเดินยังไงนะน้ำตะโกนจุดก่อน กินถังมั้ยใส่ โอ้น้ำเต็มเลย เป็นเนื้อติดกันเลยอ่ะเกลืออะไรนะ อะไรนะลูก กับหนังมันเป็นสายอย่างเงี้ย สายยาง แก้ม อ๋อออกซิเจนอะหน้าบึ้งอะ
เนาะ